มีหลายความเห็นบอกว่ามวลของปอนและภูวินเปลี่ยนไปพี่เอกคิดว่าใช่หรือไม่คะใช่ครับที่จริงหลายอันมากโวโวเนี่ยทั้งกองกั้นบทเดิมทีเนี่ยไม่มีโวโว มีแค่ว่าสามีตีตราคนคนนี้เกิดมาเพื่อจะรักเธอนะแล้วพี่เอาบทเนี้ยไปให้ปอนอ่านปอนถามมาก่อนที่พี่บอกเติมโวโวได้ปะ มีสติแล้วลูกพีชเนี่ยมันไม่ได้สร้างจากความว่างเปล่านะมันสร้างมาจากความคาดหวังของคนดูความยากก็คือการต้องบาลานซ์ระหว่างความคุ้นเคยกับความสดใหม่โจทย์ของพี่เหลือแค่อย่างเดียวทำไงให้การกลับมาเจอตัวละครทีพีชแล้วก็อีก6-7 ตัวที่เหลือเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ใช่เสียเวลาที่จะมาดูใหม่มันคุ้มค่าการรอคอยที่จะเห็นเขาอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยนี่คือความยาก You make my day so peachy ชอบที่เป็นแบบนี้ Please spend it with me spend it with me สวัสดีครับซีรีส์ Society อยู่กับพี่เอกครับณัฐพงศ์มงคลสวัสดิ์ผู้กำกับจากเรื่องล่าสุดก็มีสติแล้วลูกพีชครับ ไม่คาดหวังว่าจะมีเสียงตบมือขนาดนี้ทำเสียงละมุนตั้งรับไว้แต่ว่ามันได้เสียงวูมาก็เลยตกใจนิดนึง ซีรีส์วายเรื่องแรกของพี่เอ็กซ์ในฐานะ Executive Producer ก็คือ Sodas The Series ครบรอบ10 ปีแล้วปะกำลังจะเนี่ยครับมีคอนเสิร์ตสิ้นเดือนหน้าเนี่ยเป็นการครบรอบ10 ปีพอดีเป๊ะของ Sodas หลายคนจะเริ่มจากแบบผู้กำกับก่อนแต่พี่เอ็กซ์เริ่มจากการเป็นโปรดิวเซอร์ก่อนเส้นทางแบบบนสายซีรีส์วายของพี่เอ็กซ์เริ่มต้นยังไงอะคะ คือจริงพี่เรียนภาษาสเปนที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งฟังแล้วแบบแล้วมาเกี่ยวอะไรกับที่ทำอยู่ทุกวันนี้คือที่คณะอักษรเนี่ยมันจะมีภาควิชาศิลปะการละครแล้วก็มีละครเวทีทุกภาคการศึกษาแล้วเราก็ไม่ได้เอกนั้นหรอกแต่ว่าเราโดนเรียกไปเล่นไปช่วยไปทำงานเนี่ยบ่อยมากแล้วก็ชอบงานทางด้านการแสดงแต่ว่าตอนเรามาเริ่มต้นอาชีพตรงนี้เราเริ่มต้นจากการเป็นครีเอทีฟรายการเพลงรายการโทรทัศน์ก็ยังไม่เกี่ยวข้องอะไรกับซีรีส์อยู่ดีแต่ว่าค้นพบว่าสกิลที่เราได้มาจากการเป็นนักแสดงหรือเป็นผู้กำกับตอนที่เราทำละครเนี่ยมันเอามาใช้ได้กับการโค้ชน้องๆพิธีกรโดยเฉพาะในยุคที่เปลี่ยนผ่านจากตอนนั้นพี่ทำรายการ Five Live ซึ่งเปลี่ยนผ่านมาจากพิธีกรรุ่นแต่พี่อ้อมสุนิสาน้าเน็กซึ่งเขาเก่งมากแล้วเป็นเด็กที่เพิ่งเข้ามาทำงานกับคนที่เขาเก่งมากแล้วแต่พอเปลี่ยนผ่านมาเป็นรุ่นดีเจอ๋องดีเจโบดีเจหลุยในยุคนั้นนะคือแบบเขายังใหม่มากสำหรับการเป็นพิธีกรรายการสดเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงรู้สึกเหมือนตอนเราเป็นผู้กำกับตอนทำละครเราจึงเหมือนปลุกความเป็นผู้กำกับในตัวเวลาผ่านมาพี่ได้ทำเป็นตอนนั้นคือมาทำช่องแบงค์ชาแนลแล้วมันมีเหมือนหนังสั้นที่เกิดจากเรื่องราวที่คนโทรมาในรายการแล้วก็ทำเป็นหนังสั้นประมาณแบบ1 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยไปช่วยเขาโค้ช acting ของนักแสดงคราวนี้มัน 100% มันคือความเป็นผู้กำกับมันขึ้นมาอีกก็เลยค่อยๆกำกับหนังสั้นกำกับซีรีส์เรื่อง Room Alone ก่อนเรื่องแรกก่อนที่จะทำ Sodas ยังไม่ได้เป็นซีรีส์วายแต่พอ Sodas เข้ามาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่แบบเป็นเรื่องใหม่มากสำหรับจิม MTV ในตอนนั้นนะครับความใกล้เคียงกับซีรีส์วายที่ได้ทดลองทำก็คือก่อนหน้านั้นพี่เป็น Executive Producer ให้กับเรื่องรุ่นพี่ Secret Love ซึ่งในพาร์ทที่2เนี่ยคือพาร์ทไซส์ M ตัวละครชื่อเอมม่าจะมีเพื่อนอีกคู่หนึ่งซึ่งตอนนั้นคือมองน้องกันเพิ่งเป็นเซ็นสัญญาเข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัดแล้วก็รู้สึกว่าการกับออฟเวลามันอยู่ด้วยกันมันมีเคมีอะไรบางอย่างเหมือนคนนึงก็จะมีความเหมือนเด็กอีกคนนึงก็จะทำเป็นแบบว่าใต้รำคาญแต่ว่ากึ่งแต่มันไม่ใช่กึ่งแบบกึ่งแบบผลักออกแต่กึ่งแบบอยากให้มาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเริ่มทำงานกับออฟกันในซีรีส์เรื่องรุ่นพี่ Secret Love แบบที่ยังไม่ใช่ซีรีส์วายเหมือนกันแต่พอมาเป็นอันนี้มันเป็นซีรีส์วายถ้ากับว่าตัวละครหลักมันคือพี่อาทิตย์กับกล้องภพ 100% เลยแต่โชคดีที่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยทีมงานเนี่ยเขาได้เตรียมการเขียนบทการ adaptation จากตัวที่เป็นนิยายมาเป็นบทเรียบร้อยแล้วเราก็พยายามอ่านแล้วก็แก้ในสิ่งที่เราคิดว่ามันอาจจะเหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับเรียกได้ว่าเป็นการ explore นั่นคือทีสิทธิ์ของพี่เรื่องแรกถ้าเปรียบเนาะเหมือนทำทีสิทธิ์เรื่องนึงใช่เหมือนเราทำทีสิทธิ์แล้วเราก็คือทีสิทธิ์เรื่องแรกที่เราก็ได้เรียนรู้กันไปพอมันไปสักประมาณสัก 3-4 EP รู้สึกว่ามันมากกว่าที่เราคิดไว้เราก็เริ่มแบบเราทำMeet and Greet กันสักครั้งไหมตอนนั้นพี่เป็นคนตั้งชื่อเองว่าแบบให้ดูง่ายๆก็เลยตั้งชื่อว่า Meet Greet Eat Walk จัดที่โรงภาพยนตร์ลีโดอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงผลปรากฏว่าคนรอบตัวอยากดูอยากมาก็รู้สึกว่า
มันไม่ใช่เล่นๆละโอเคมันทำงานกับคนกลุ่มใหญ่กว่าที่เราคิดแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าจากความสำเร็จของโซตัสเนี่ยมันก็ต่อยอดออกมามีแฟนมีตมีคอนเสิร์ตมีการทัวร์ไปทั่วประเทศอะไรเงี้ยมันยิ่งใหญ่ขึ้นมันเป็นเรื่องที่จริงจังมากขึ้นแล้วมันก็ทำให้เราได้ explore ขึ้นเรื่อยๆทีสิทธิ์เล่มที่1จบไปก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคงั้นจะสนุกกับทีสิทธิ์เล่มต่อๆไปอีกยาวๆอย่างเงี้ยครับแต่ซิกเนเจอร์ละครพี่เอกอะค่ะทุกเรื่องจะเป็นตัวละครเยอะ เป็นองซอมโบหมดเลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะพี่เอก จริงๆไม่ได้คิดมาก่อนแต่ว่าผ่านไปสักประมาณ 4-5 เรื่องอ่ะจะค้นพบว่าจริงด้วยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยพี่คิดว่านะเพราะพี่เป็นคนชอบเข้าใจคนอื่นพี่เป็นคนชอบเดินเข้าไปเข้าใจคนในอีกโลกนึงอ่ะที่เราไม่มีทางจะเข้าใจอ่ะพี่เป็นคนชอบทำความเข้าใจกับคนอื่นเวลาพี่ดูข่าวอย่างเงี้ยพี่จะอยากทำความเข้าใจเวลาพี่ดูรายการโหนกระแสอย่างเงี้ยพี่จะชอบทำความเข้าใจคงจริงแหละอันนี้คงแน่ๆชอบวิเคราะห์คุณครู acting เคยสอนพี่ว่าเอกเนี่ยเป็นคนที่ acting จากไม่เอา material จากตัวเลยเพราะว่าพี่ประสบการณ์น้อยพี่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอยู่สุดพี่ไม่เคยทำอะไรหวือหวาโชคดีที่เธอเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นและชอบเข้าใจคนอื่นทำให้เธอ acting ผ่านมาได้ถึง 4-5 เรื่องตอนนั้นอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นคำวิเคราะห์ของครูที่เหมือนยิ่งตอกย้ำตัวเราเองไปอีกเงี้ยพี่ชอบเข้าใจคนอื่นพี่ก็เลยรู้สึกแบบไม่เห็นจะยากเลยกับการทำความเข้าใจคนตั้ง20คนในเรื่องเดียวสนุกเพราะเราอ่ะก็ไม่เบื่อด้วยแล้วเราก็ชอบเหมือนให้ตัวละครเถียงกันเองพี่เคยเขียนบทด้วยกันแบบเอาทีมเขียนบทมาเล่นฉากimprovise กันทีมเขียนบทก็ต้องเล่นเหรอคะใช่มาเล่นกับพี่แบบว่ามันเป็นฉากในเรื่อง Secret Seven เป็นฉากที่น้องปันพูดคุยกับน้องเมฆจิรกิจหน้าประตูบ้านตอนนั้นคือไม่ได้ทำเพื่อจะหาว่าบทมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ถ่ายไว้เลยอ่ะแล้วก็ลองเล่นดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นอย่างเงี้ยใช้พี่รู้สึกว่ามันช่วยให้ทำให้พี่คิดเรื่องแล้วเข้าใจตัวละครและรักตัวละครมากๆได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ไอไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าทีมเขียนบทมาเล่นกันเองชอบมากอย่างมีสติหน่อยคุณทีอย่างเงี้ยค่ะได้ใช้ไหมคะเพราะน่าจะเป็นเรื่องที่ควรจะต้องได้ใช้ใช้คนเดียวคือหมายความว่าไม่ได้มีคู่เล่นละมีแบบว่าเฮ้ยแต่มันอาจจะไม่ถึงกับ acting อ่ะคือเป็นการแค่คิดเหมือนกันแค่คิดมากกว่าไม่ถึงขั้นพูดกับกระจกนะนั่นก็คือเดี๋ยวทุกคนจะกลัวพี่ คือก็แบบแค่แบบว่ามันจะไปต่อได้ยังไงถ้าเราจะแบบพูดอย่างเงี้ยเราจะแบบไปต่อได้ยังไงบ้างคือทำยังไงให้มันจริงอะไรไอมองพี่แปลกๆแล้ว แน่นอนว่ามีสติหน่อยคุณทีเป็นเรื่องที่ของพี่เอกเป็นหนึ่งในเรื่องที่คนรักมากที่สุดเลยแล้วก็คุณทีก็เป็นคนติดละครมากพี่เอกติดละครด้วยไหมคะติดละครครับติดละครบอกได้เลยสารภาพเลยคือว่าลูกคนเดียวอยู่กรุงเทพไม่ได้มีแก๊งขี่จักรยานไม่ได้ไปไหนอ่ะคือวันปิดเทอมก็คือการที่แบบได้อยู่กับลูกพี่ลูกน้องเวลาไปบ้านญาติแล้วก็พากันดูทีวีพี่ดูละครไม่ใช่ละครหลังข่าวอย่างเดียวละครก่อนข่าวละครตอนบ่ายละคร 10 โมงตอนสายๆช่อง5อะไรอย่างเงี้ยพี่ดูหมดเลยแม้กระทั่งละครที่ไม่ใช่ละครแต่ก่อนมันจะมีรายการพวกสัมผัสที่6ละครสอนเตือนว่าอย่าระวังมิฉะนั้นจะเป็นเช่นนี้พี่ก็ชอบดูพี่ใช้ชีวิตกับละครเยอะมากเงี้ยครับมันเข้าใจไปหมดอ่ะทั้งที่พอมองย้อนกลับไปเข้าใจเรื่องพวกนั้นได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยมึงรู้เรื่องเหรอดูออกว่ามันแปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นมันสนุกอ่ะมันก็ดูได้ทุกวันพี่มานั่งดูตอนรีเสิร์ชเรื่องนี้พี่ก็มาย้อนดูละครที่มันฮิตคลิปเก่าๆละครที่คุณคิดถึงเนี้ยแล้วพี่ก็พบพี่จำได้ว่าช็อตเป็นแบบเนี้ยแสงเป็นแบบเนี้ยพี่จำได้ด้วยซ้ำแต่พี่เล่าเรื่องย่อให้ใครฟังอ่ะพี่จำไม่ได้เพราะว่าพี่ดูเพราะว่าจำเป็นซีนจำไปดูไปเรื่อยๆอ่ะคือดูแบบดูไปจงดูไปอะไรเงี้ยพี่ก็มีหน้าที่ดูไปเรื่อยๆแล้วแต่สนุกมากเลยนะแต่ว่าถ้าถามว่าเรื่องไหนชอบที่สุดตอบไม่ได้เลยอ่ะไม่รู้มันก็ชอบไปหมดอ่ะ3 อันดับแรกก็ได้ค่ะที่แบบถ้าให้พูดแล้วชอบเรื่องนี้แล้วคิดชื่อเรื่องนี้ออกมาได้เลยเดี๋ยวเรื่องอื่นน้อยใจ เอาไม่เรียงลำดับแล้วกันเอาป๊อปอัพขึ้นมาตอนนี้ถึงเรื่องอะไรบ้างสุดแค้นแสนรักรู้สึกเรื่องนี้เห็นปะแคสตัวละครเยอะมากไม่รู้จะดูใครดีเรื่องของคนนี้ก็น่าดูเรื่องของนี้ก็น่าติดตามตัวละครนี้ก็น่าเข้าใจตัวละครนี้ก็แบบน่าด่าอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหมันเต็มไปหมดแล้วพี่รู้สึกแบบมันไม่น่าเบื่อเลยอ่ะน่าจะไปทางละคร Exact ตอนค่ำๆช่อง5สมัยก่อนอะไรเงี้ยแบบช่วงที่พี่เป็นวัยรุ่นเนี่ยก็จะแบบพวกทอฝันกับมาวินอะไรเงี้ยคือแบบชอบมาก อยากบอกเอาไว้ให้เธอรับรู้ว่าใจรักเธอเหลือเกินตอนนั้นพี่ก็อยู่แบบมัธยมนะอีก 4-5 ปีเราก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นแล้วเอาอีกอันหนึ่งคือ
ละครเรื่องลมหายใจไม่เคยแพ้อันนี้ไม่น่าจะไม่มีใครรู้จักเพราะมันเป็นละครแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีละครตอนเย็นลมหายใจไม่เคยแพ้เป็นเรื่องนักวอลเลย์เรื่องที่เลือกเรื่องนี้เพราะว่าพี่มีความทรงจำพิเศษกับละครเรื่องนี้คือพี่เคยเรียนโรงเรียนที่อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้หรอกแต่โรงเรียนนี้ไม่มีแล้วชื่อโรงเรียนปานพันธ์อยู่ตรงบิ๊กซีลาดพร้าว โอ้ยพี่เอ็กซ์เราอยู่โตมาในย่านเดียวกัน ซึ่งโรงเรียนนั้นเป็นโรงเรียนที่สวยมากมักจะเห็นกองถ่ายมาทำงานในโรงเรียนบ่อยมากละครกันตนาตอนเย็นถ้าเป็นโรงเรียนหรือมหาลัยเนี่ยมักจะมาถ่ายที่ปานพันธ์ตอนเด็กๆพี่จะเข้าไปโรงยิมวันนี้มีถ่ายนะครับเข้าไม่ได้จะเข้าไปห้องสมุดวันนี้มีถ่ายนะครับเข้าไม่ได้รู้สึกแบบอะไรก็เราจะเข้าตอนโตมาก็เหมือนเป็นบาปกรรมเราก็ทำอย่างนั้นกับโรงเรียนอื่นๆเหมือนกัน คือเราก็ไปถ่ายตามโรงเรียนนู้นวันนี้น้องเข้าไม่ได้นะครับเหมือนกันเลยคือพี่รู้สึกว่าเราได้เห็นกองถ่ายเราได้เห็นบรรยากาศการถ่ายทำในโรงเรียนเราแทบจะทุกเย็นอะไรอย่างเงี้ยจำได้ว่าพี่มอสมาถ่ายหนังเรื่องแสดวแห้วตอนพี่อยู่ประถมแล้วพี่ก็ไปดูว่าเขาทำอะไรกันเด็กทุกคนไปนั่งดูพี่มอสยังไม่เล่น3 ดุ่ม 3 มุมเลยตอนนั้นน่ะพี่ไปนั่งดูอย่างนี้เรียกว่าดาราเขาทำงานกันแบบนี้อะไรเงี้ยไปนั่งดูมีเพื่อนอีกประมาณแบบจำนวนเกิน50 คนนั่งล้อมรอบดูดาราจังจำได้เลยพี่มอสก็กินข้าวอยู่เขาคงเขินเพราะมีคนแบบเป็นกำแพงมามองหน้าเขากินด้วยกันไหมครับ พี่ยังจำสีหน้านั้นได้อยู่เลยนั้นได้อยู่ตอนพี่เป็นเด็กประถมคนหนึ่งแต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องไปแล้วนะเราก็ดูไปเรื่อยมันสนุกมากบางทีก็ถูกเรียกให้ไปเข้าฉากโอ้เป็นเอ็กซ์ตร้าค่ะก็เรียกอย่างนั้นก็ได้ครับ คือแบบว่าเขาอยากได้ห้องละ5 คนเป็นฉากที่ดูวอลเลย์บอลอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยู่กับกองถ่ายมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนี่คิดว่าถ้าโรงเรียนนี้ยังอยู่พี่คิดว่าพี่ได้ถ่ายละครในโรงเรียนตัวเองแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือก3 เรื่องนี้เป็นความทรงจำแปลกๆของพี่ ถ้าเราไปดูลมหายใจไม่เคยแพ้เราจะเห็นพี่ไหมคะไม่เห็น อย่าซูมโปรดอย่าซูมมันไม่มีใน YouTube หรอกมันหายากงั้นจริงไหมคะที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วพี่คือคุณทีตัวจริงเพราะว่าเขาจะเล่นอะไรพี่ต้องเล่นให้ดูก่อนพี่ไม่ใช่คนทีตัวจริงอาจจะมีบางพาร์ทที่พี่เป็นแต่ว่าไม่เกิน 50% แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ใช้วิธีการเล่นให้ดูก่อนนะแต่ว่าไอ้เล่นให้ดูก่อนหมายความว่าอะไรบางทีตัวปอนมันมีความสุขกับการหาคาแรคเตอร์นี้เวลาเล่นซีนนึงมันจะรู้เลยว่าฉากไหนปอนอยากเล่นเพราะว่าเขาจะพูดเลยถ่ายยังซีนนี้ถ่ายยังอยากเล่นนี้แล้วนี่ซีนนี้เอาให้ได้นะซีนนี้อยากดูมากเลยซีนนี้อยากเล่นมากเลยยังไงดีพูดอย่างนี้ดีไหมอย่างนี้มันมีความสวยการ explore เราก็เลยสนุกไปกับมันคือแบบว่าคือการกำกับที่ดีมันไม่ใช่การเล่นให้ดูอยู่แล้วแต่ว่าการที่แบบว่าบางทีพี่ทำไปเยอะๆเพื่อให้รู้สึกว่ามันไปขนาดนั้นได้เลยปอนแต่มันซื้อพี่มันก็เอาไปเล่นบ้างหรือบางทีมันก็ปรับไปในทางของมันอะไรเงี้ยมีความสุขในการคิดว่าคุณทีทำอะไรได้บ้างคือเขาไม่เคยรู้สึกว่าตัวละครนี้มันตายมันมีอะไรให้เล่นมันไปได้หลายแบบมากพี่ก็เลยเอนจอยกับการที่แบบว่าทำให้เขาดูว่าแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้กลายเป็นการทำงานร่วมกันในการที่จะ explore ตัวละครด้วยกันก็เลยหลายๆครั้งปอนเนี่ยมันชอบถือมือถือแล้วบอกว่าไหนเล่นให้ดูดิเล่นให้ดูดิไหนลองทำได้ทำไงได้บ้างอะไรเงี้ยมันก็จะแอบมือถือถ่ายไว้แล้วบอกว่าจะเอาไปสู่ชาวอินเทอร์เน็ตให้ได้เห็นว่าพี่ทำอะไรอย่างเงี้ยนี่คือในภาคหนึ่งในภาคลูกพีชเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะแอบถ่ายพี่ตอนพี่เครียดเวลาพี่เครียดปกตินักแสดงก็จะควรจะกลัวหรือกังวลว่าพี่เครียดแล้วแต่ปอนชอบดูพี่เครียดมันบอกว่าแบบนี่มาแล้ว X is upset ฉายาใหม่ของพี่คือ X is upset X is upset แล้วมันจะชอบดูแล้วชอบชวนคนอื่นดูดูยิ้มแล้วเนี่ยเครียดแล้วดูดิซึ่งมันก็ดีเหมือนกันนะมันทำให้พี่ก็เครียดน้อยลงเลยคือมันไปเจอแบบเตตะวันผู้ซึ่งเคยถูกพี่กำกับเหมือนกันแล้วก็นั่งเหมือนนั่งคุยเรื่องพี่ว่าแบบเอกอัพเซตเมื่อไหร่บ้างอะไรเงี้ย1แสงจะหมดฝนจะมาเล่นซีนเดิมเกิน6 เทคเนี่ยจะเริ่มมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเสียงจะเปลี่ยนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะเอาเหมือนเป็นเกมแบบมาแล้วนี่ไงเอกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในลูกพีชเนี่ยจะมีบ่อยมากที่แบบ X is upset หรือยังอะไรเงี้ยมันจะชอบดูพระอาทิตย์มากว่าตอนนี้แสงใกล้หมดหรือยัง X เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เป็นความสุขของปอน นราวิทย์ในกองลูกพีชครั้งนี้แต่ภูวินไม่เป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะภูวินไม่เป็นภูวินก็จะจอยไปด้วยแต่ว่าไม่ได้มานั่งตั้งสังเกตอะไรอย่างเงี้ยต่อไปเรื่องนึงที่ไอสงสัยมากตอนดูและมีข้อถกเถียงเยอะตอนไอดูใช่ไหมคะในแอปมันจะมีคอมเมนต์ขึ้นมาเรื่องนึงที่เขาเถียงกันเยอะมากคือปอยผม
ของตัวละครคะเพราะว่าคุณทีแล้วก็แบบคุณโรมเขาจะเป็นซิกเนเจอร์ของคนตระกูลนี้ว่าเขามีปอยมันมาจากไหนอะคะพี่คือเขาเถียงกันเยอะมากว่าโอ๊ยปอยนี้เนี่ยมันบังสายตามันเกะกะมากเลยส่วนคนอื่นว่าไม่มันเป็น emotional support มันควรจะได้อยู่มันเป็น a character of its own อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคาแรคเตอร์คือจริงๆแล้วว่าพูดได้เลยว่าปกติแล้วการแต่งหน้าทำผมตัวละครในซีรีส์มันไม่เหมือนกับที่แบบน้องไปออกงานหรือขึ้นคอนเสิร์ตหรือว่าออกอีเวนต์เพราะว่าอันนั้นก็จะมีความแบบรอสุดๆใช่ไหมแต่ว่าปกติการทำผมให้ตัวละครเนี่ยมันก็จะแบบเรียลลิสติกแต่เรื่องนี้มันเป็นข้อยกเว้นจนกระทั่งช่างผมบอกว่าโหถ้าปอนทำผมอย่างนี้ในซีรีส์แล้วออกงานทำผมทรงไหนอีกอะคือแบบไม่รู้จะทำทรงอะไรไปมากกว่านี้แล้วอะไรเงี้ยพี่ก็จะมีรูปเก็บไว้ว่าเวลาปอนไปงานนี้ถ่ายแฟชั่นอันนี้มันมีรูปไหนที่พอจะเป็นคุณทีได้บ้างเก็บไว้ประมาณแบบ 7-8 ทรงอะไรเงี้ยแล้วก็ของพีชก็เหมือนกันอย่างเงี้ยของพีชเนี่ยจบเลยวันมาอ่านบทนั่งโต๊ะกันนะพี่ก็บอกว่าภูวินพี่เอาทรงนี้นะแค่นี้เลยทำแบบนี้เลยไม่ต้องทำอะไรเลยของภูวินอะเป็นทรงนี้ภูวินเนี่ย yes เพราะมันสบายใช่ไหมมันก็เป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแค่ระวังใดขึ้นให้มันผมแบบไม่รีบแบนนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็คือธรรมชาติเลยแต่ปอนเนี่ยพี่หาทรงนี้แล้วก็เจอทรงหนึ่งที่ไปออกงานแล้วมันมีปอยอยู่รู้สึกว่ามันทำให้มันตัวละครนี้มันมีอะไรให้จดจำอ่ะมันมีมิติอะไรบางอย่างแต่สิ่งที่คนรู้สึกได้มากๆเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งคือซีนถ่ายครั้งแรกที่บอกว่าปอนใช้ประโยชน์จากปอยนี่สิจับมันเหมือนคนที่ชอบรักในปอยเนี่ยมันตั้งใจทำมากอ่ะ ให้ทำแค่ซีนเดียวแต่มันติดกลายเป็นทำทุกซีนคือทำทุกซีนที่มีจังหวะก็เลยกลายเป็นว่าตัวปอยเนี่ยมันก็เลยถูกเล่าเรื่องไปใหญ่ว่าแบบคาแรคเตอร์นี้มันมาพร้อมกับปอยมันถูกไฮไลท์อ่ะมันถูกเหมือนมีคนให้ความสำคัญกับมันมากด้วยการจับทุกอย่างซึ่งพี่ว่าทุกคนมันมีอะไรแบบนั้นบางคนแบบชอบทัดหูตลอดเวลากลัวผมตกบางคนต้องดึงจรให้ไม่ม้วนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันมีอะไรแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันทำให้คุณทีทำผมแบบนั้นแปลว่าคุณทีก็เป็นคนที่แบบให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ตัวเองพอสมควรนะแล้วการจัดตลอดพี่ว่ามันก็ไม่แปลกสำหรับที่คุณทีจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต่อยอดมาเรื่อยๆไปถึงคุณโรมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องมีไปด้วย คือมันอาจจะไม่ใช่ DNA นะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะปอยแต่ว่าอาจจะเกิดจากความเป็นธรรมเนียมหรือเป็นนอร์มอะไรบางอย่างของคนที่รู้สึกว่าแบบมันมีแล้วมันดูสึกมีเท่สักนิดนึงมีไม่ธรรมดาเกินไปอย่างเงี้ยสิ่งที่ยากที่สุดของมิสติกแล้วลูกพีชไอ้ว่าทุกคนทราบกันดีก็คือคิวแต่นอกจากคิวแล้วมีอะไรอีกไหมคะที่มันยากที่ X is upset X ไม่ upset X จัดการตัวเองอยู่ คือมีสติแล้วลูกพีชเนี่ยมันไม่ได้สร้างจากความว่างเปล่านะมันสร้างมาจากความคาดหวังของคนดูคือเรื่องนี้ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากแน่นอนว่าทุกคนมีฉากที่ชอบมีภาพที่จดจำบางคนจำไดอะล็อกด้วยซ้ำจำภาพด้วยซ้ำบางคนดูซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกคนน่ะรักตัวละครเรื่องนี้เมื่อมีการพูดว่าจะมีภาคพิเศษเกิดขึ้นทุกคนก็จะมีภาพในหัวว่าภาคต่อที่อยากดูมันควรจะเป็นแบบไหนซึ่งแน่นอนว่าคำตอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จะทำก็คือว่าโอเคในเมื่อเราไม่ได้วางแผนไว้ตั้งแต่ต้นว่าเราจะมีภาคพิเศษภาคนี้แล้วเราก็ต้องมานั่งคุยกับตัวเองว่าเราจะเล่าอะไรต่อเพราะว่าสิ่งที่ง่ายสุดสำหรับการทำหนังภาคต่อส่วนมากก็คือการสร้างปัญหาให้พวกเขาทะเลาะกันใหม่แล้วก็คลี่คลายกันอีกครั้งแต่พี่รู้สึกว่านี่ไม่ใช่ทางออกที่ดีมันเป็นการลื้อความรู้สึกของคนดูที่เขารู้สึกดีๆมาทำให้พังเละแล้วก็ไปประกอบสร้างใหม่พี่รู้สึกมันเป็นการทรยศตัวละครและเรื่องราวที่พี่ทำมาทั้งหมด10 EP ด้วยการไปสร้างปัญหาให้เขาใหม่เพื่อให้เขาทะเลาะกันและให้เขากลับมาดีกันมันไม่ใช่ just for the sake of it มันไม่ได้พี่รู้สึกว่าโอเคพี่ก็เริ่มรู้คุยว่างั้นเราจะไม่เล่าต่อว่ามีปัญหาอะไรกันอีกเราจะคิดว่าจุดจบคือตัวละครได้รักกันแล้วอ่ะเขาจะเติบโตไปยังไงกันต่อเพราะคุณทีคุณพีชเนี่ยเขามีการเติมเต็มและเรียนรู้และให้บทเรียนซึ่งกันและกันเติมในส่วนที่ขาดซึ่งกันและกันมาตลอดแล้วถ้าเขาแต่งงานกันแล้วอ่ะเขาจะยังให้บทเรียนและยังเติมเต็มในส่วนที่ขาดได้อีกหรือเปล่าไม่ต้องคิดว่ามันจะมีความหวือหวาทางซีนอะไรอีกหรือเปล่าตัดปัญหาพวกนั้นทิ้งไปเลยแต่เราเล่าแค่ว่าแล้วเขาจะไปยังไงกันต่อความยากก็คือการต้องบาลานซ์ระหว่างความคุ้นเคยกับความสดใหม่เพราะว่าถ้าทำอะไรที่แปลกใหม่คนดูอาจจะรู้สึกว่าใหม่ไปไหนคือทีละพีที่ฉันรักแต่ถ้าทำเหมือนเดิมฉันไม่ได้เซอร์ไพรส์แล้วฉันรู้จักแล้วฉันเดาได้แล้วว่าคุณทีทำอะไรฉันไม่มีอะไรใหม่ๆให้ดูเลยพี่ตกตะกอนอยู่อย่างเงี้ยอยู่แค่ช่วงเวลาหนึ่งหลังจากนั้นพี่ก็บอกไม่คิดอะไรแล้วพี่แค่อยากจะเล่ามันต่อแล้วก็คิดเหมือนตอนที่ตัวเองทำมีสติหน่อยคุณทีพี่
ก็รักตัวละครเท่าๆกับที่ทุกคนดูแลวรักอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะไป follow จากเรื่องที่มันควรจะเป็น ไม่ต้องคิดเลยว่าอันนี้ตลกไปไหมไม่ตลกเลยเหรอเหยาะเกลือเหยาะน้ำตาลเหยาะมะนาวไม่คิดเลยทั้งสิ้นทำอย่างที่มันควรจะเป็นกรรมทูลายตัวละครให้อยู่ เมื่อเขาแต่งงานกันแล้วคิดสิว่าถ้าแต่งงานกันแล้วมันจะเป็นปัญหาอะไรมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าคนเรามันยังมีข้อบกพร่องมันยังมีอะไรที่เรายังเติมได้อีกอะไรอย่างเงี้ยโจทย์ของพี่เลยเหลือแค่อย่างเดียวทำไงให้การกลับมาเจอตัวละครทีพีชแล้วก็อีก6-7 ตัวที่เหลือเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ใช่เสียเวลาที่จะมาดูใหม่ถ้าได้กว่านั้นคือมันคุ้มค่าการรอคอยที่จะเห็นเขาอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตั้งโจทย์ไว้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยนี่คือความยากยังไงความเป็นคุณทีความเป็นลูกพีชอะเราในฐานะคนทำงาน เราก็รู้จักเขาดีประมาณนึงอยู่แล้วว่ามันไม่ได้ไปจากมันไม่ไกลไปจากสิ่งที่มันควรจะเป็นได้แล้วก็จะไม่บังคับให้มีอะไรที่มันเกินไปจากสิ่งที่มันควรจะมีแต่ว่าอย่างที่บอกครับพอเป็นภาคพิเศษมันไม่ใช่ภาคต่อที่พี่พูดกับทุกคนหรือน้องปอนก็พูดว่าแบบมันไม่เราไม่เคยเทคว่าเป็นของแถมอะพี่ไม่เคยรู้สึกว่าเนี่ยได้ละมายิ้มทำกับข้าวด้วยกันจบละอะไรอย่างเงี้ยมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจบละพี่ก็แบบไม่เอาอ่ะพี่ไม่ให้เกียรติไม่ได้ไม่ให้เกียรติคนดูอย่างเดียวพี่ไม่ให้เกียรติตัวละครและไม่ให้เกียรติตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราลองคิดดูว่าพล็อตจะเป็นอะไรได้บ้างเรื่องราวจะเป็นอะไรได้บ้างทุกคนเห็นตัวละครทีที่เปลี่ยนไปแต่ตัวละครพีชก็เปลี่ยนไปมากเหมือนกันตัวละครพีชก็มีความเจนเทิลอะไรบางอย่างมีความที่ตัวละครอะไรยังพูดว่าเปลี่ยนไปมากเหมือนกันนะเราอะไรอย่างเงี้ยนี่สิมันคือการถ่ายเทพลังงานการอยู่ด้วยกันมันคือการถ่ายเทอะไรกันบางอย่างเหมือนแบบเธอนำฉันตามเธอนำซึ่งพี่รู้สึกว่า4 EP เนี่ยไม่ใช่เรื่องของคิวอย่างเดียวมันก็เป็นความเหมาะสมกับประเด็นที่พี่เราจะเล่าของความสัมพันธ์หลังแต่งงานกำลังพอดีอย่างที่พี่เอ็กซ์พูดจริงค่ะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นของรู้สึกเป็นภาคต่อที่คุ้มรอมา6 เดือนคุ้มรอที่ทุกคนแบบเหนื่อย ทุกคนแบบเหนื่อยเบียดคิวตัวเองมาเล่นด้วยกันนะคะแน่นอนว่าหนึ่งในเอลิเมนต์ที่คนรอก็คือพวกประโยคเด็ดทั้งหลาย ที่เราได้เห็นกันไปแล้วบางส่วนเนี้ยค่ะมีไดอะล็อกไหนไหมคะที่ขนาดทั้งกองชินกับความเป็นคุณทีแล้วอะแต่ดูอันเนี้ยยังต้องกลั้นนะคะที่จริงหลายอันมากโวเนี่ยทั้งกองกัน เพราะว่าบทเดิมทีเนี่ยไม่มีโว มีแค่ว่าสามีตีตราคนนี้เกิดมาเพื่อจะรักเธอนะแล้วพี่คิดในใจว่าพี่จะไปเติมโวในกองแล้วพี่เอาบทเนี้ยไปให้ปอนอ่านปอนถามมาก่อนที่พี่บอกเติมโวได้ปะ บอกว่าเติมเลยเพราะกำลังจะบอกเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเขียนว่าคนอ่านบทไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนมาอ่านก็คงแบบอะไรนะโว้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยอีกอันนึงก็คือลูกพีชเดินหน้าบานมาเชียวนะอะไรอย่างเงี้ยคือเดินหน้าบานมาเชียวนะในบริบทที่ถ้าคนดูละครจะรู้จักก็คือนพนภากำลังพูดแบบเสียดสีกึ่งจะด่าเลยแหละเดินหน้าบานมาชนะเดินหน้าบานมาเชียวนะอะไรอย่างเงี้ยเดินหน้าบานมาชนะอันเนี้ยเป็นอันเดียวที่แบบพี่ไม่ได้เปิดซีนเรฟให้เขาดูเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะติดอะไรเงี้ยบอกเดินหน้าบานยิ้มมาเลยนะอะไรอย่างนี้ได้ไหมบอกไม่ได้ต้องพูดคำนี้อันนี้เป็นเรฟแต่ไม่ให้ดูลองพูดสิ่งเนี้ยด้วยความรู้สึกที่บวกคิดถึงโอ้ยเดินหน้าบานมันยังมีความสุขมากใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยลองดูซิว่าจะพูดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เดี๋ยวนี้เขามีชาเลนจ์แบบพูดประโยคนี้ในการตีความแบบต่างๆลองพูดเดินหน้าบานมาเดียวนะด้วยความรู้สึกคิดถึงปรารถนาดีพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ออกมาเป็นอย่างนั้นพี่ของพี่เดินหน้าบานมาชนะเดินหน้าบานมาชนะซึ่งมันขัดกับคำพูดมันก็รู้สึกว่าแบบอันนี้ก็เป็นอันที่คนในกองชอบแบบแต่ว่าในภาคพิเศษนี้มันอาจจะไม่ได้มีแบบประโยคละครเยอะแล้วเพราะมันใช้ไปเยอะมากแต่ก็ยังมีอยู่แต่ว่าสิ่งที่พี่ค้นพบก็คือเรื่องเพลงละครจะเป็นเพลงละครซะส่วนใหญ่ที่ถูกเอามาใช้แต่ว่าคุณทีเขาพูดอย่างหมายความทุกอันเลยนะถ้าก็ยังยืนยันอยู่ว่าที่คุณทีพูดว่าแบบคนนี้เกิดมาเพื่อจะรักเธอเขาก็พูดด้วยเขาเกิดมาเพื่อจะรักเธอจริงๆนี่คือสิ่งที่ความยากของปอนคือแบบคนนี้เกิดมาเพื่อจะรักเธอห้ามคิดเด็ดขาดว่านี่คือเนื้อเพลงห้ามคิดเด็ดขาดว่านี่คือมีทำนองอยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นแหละครับก็มีอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวลองดูกันต่อไปว่าจะมีแค่ไหนสงสารนะเหมือนโดนทำชาเลนจ์แตงโม โดยห้ามร้องเพลงตลอดทั้งเรื่องแต่โชคดีบางเพลงแบบปอนไม่รู้จักอะไรเงี้ยก็จะแบบเป็นครั้งแรกที่จะแบบไม่ได้เปิดให้ดูถ้าเป็นเลฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็คือแบบให้ดูทุกอันเลยว่าซีนนี้มันไอคอนิกเพราะอะไรเพราะตอนพูดเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบปอนก็เป็นคุณที
คุณปอนก็ดูละครแล้วถ้าปอนจะหยิบประโยคนี้มาพูดอะปอนต้องชอบคำนี้มากๆแน่คุณทีมันชอบประโยคนี้มากๆถึงได้เอามาใช้ เช่นแบบอยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้ามันดูไกลอะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องชอบประโยคนี้มากๆถึงได้จำมาเป็นคลังศัพท์ในสมองมันต้องรู้สึกอย่างนั้นมากๆอะก็เลยแบบว่าเปิดให้ดูแต่อันเนี้ยจะไม่ได้เปิดให้ดูแบบให้รู้สึกว่ามันเป็นประโยคภาษาของคุณทีแล้วคุณทีซีซั่นเนี้ยปอนจะพูดแบบมากโอ้ภาษาคุณทีซีซั่นนี้มันยากมากมันเป็นเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันยากมากเพราะเขารู้ใช่ไหมคะ ใช่ มันมีซีนไหนไหมคะ อีกไหม เพราะว่าดูท่าทางเขาจะขายพี่มาเยอะเหมือนกันที่เขามาขายพี่ว่าผมขอทำแบบนี้ได้ไหมครับ ที่จริงมันไอการขายเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แบบบ่อยๆอยู่แล้วว่าเราทำกันแบบเป็นปกติอะแต่ปอนมันชอบแกล้งพี่อะ ไหนเราพูดดิเดี๋ยวพูดประโยคนี้ดิ มันไม่ได้อยากจะเอาไปใช้หรอกมันอยากให้พี่ทำ มันอยากถ่ายวิดีโอ แต่ว่าถ้าถามว่ามีซีนไหนที่ขายอีกไหมเหรอมันก็มีเหมือนกันไอซีนที่แบบที่จะเดินทางรอบโลกเนี่ยเป็นคนครูบิงก็บอกว่าโอ้ยไอโซเลชันไปเลยคือว่ามันเป็นศัพท์ทางนักเต้นเขาจะรู้จักกันที่แบบว่าตอนที่คิดไว้ไม่ได้ทำท่านี้แต่ว่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็อะไรพวกนี้ที่แบบปอนเขารู้สึกสนุกมันก็จะมาแบบถ้าพี่ดีเทคขึ้นมามันนึกไม่ออกอะแต่ว่าพี่รู้สึกว่ามันมีเรื่อยๆมีตลอดการทำงานตลอดเลยในเรื่องนี้ยังมีอีก3คู่ค่ะพี่เอ็กซ์บรีฟโจทย์นักแสดงยังไงให้แบบความรักของแต่ละคู่มันน่ารักแต่มันมีความไม่เหมือนกันมีความหลากหลายอยู่ในนั้นอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆพี่ระวังตั้งแต่บทแล้วว่าการเดินทางต่อของแต่ละคู่อะมันควรจะเป็นยังไงแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่าการถ่ายทำเรื่องนี้มันมีปัญหาเรื่องแบบการรวมตัวของคิวของนักแสดงทองคำของพี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเข้าใจง่ายตั้งแต่อ่านบทดูคือนักแสดงต้องสนุกกับการ explore เลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจะชัดมากเขาเห็นเลยว่าเขาตอนนี้เขารักโรมแค่ไหนเราแทบจะไม่ได้เวิร์กช็อปกับคู่อื่นๆเลยในซีซั่นนี้แต่ว่าเพราะทุกคนน่ะรู้จักตัวละครนี้ดีมากแล้วคือมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยการถ่ายทำถ้ามันไม่ได้เกิดจากการที่นักแสดงเขารู้จักตัวละครของเขาดีมากพอแล้วเขาก็เลยเข้าใจตีความต่อได้ถูกสนุกที่จะค้นหาจะมีวิลเลียมอะไรแบบอันนี้มันยังไงนะอันนี้มันยังไงนะแบบต้องการ direction แต่เขาแบบวิลเลียมเป็นคนที่แบบเคี้ยว direction ได้ดีมากคือแบบรับปุ๊บได้เลยแล้วก็บทแบบย่อยอาหารแล้วก็เอาออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างพลับเงี้ยแบบบอนนี่เขารู้อยู่แล้วว่าตัวละครนี้เป็นสดใสได้ขนาดไหนหรือว่ามันไปได้แค่ไหนก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าเส้นเรื่องความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้ถูกเล่าเยอะในภาคที่แล้วเนาะพอมาอันนี้มันก็จะมีความแบบศัพท์เทคนิคจำพวกอย่าเกิงมากอันนี้ซึนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีในการช่วยให้เขาเข้าใจมากขึ้นแต่ว่าโดยรวมพี่ว่านักแสดงทุกคนทำการบ้านกับบทมาดีมากแล้วก็แค่มารีเช็คว่าตอนนี้รู้สึกแค่ไหนแล้วพี่ก็จะบอกไปอันนี้ยังไม่รู้สึกอันนี้รู้สึกแล้วอันนี้รู้สึกมากแล้วอันนี้รู้สึกมากแล้วกลบอะไรเงี้ยซึ่งโดยมากก็ตรงกับที่เราทำการบ้านมาอันนี้เป็นคำถามสั้นๆเลยค่ะพี่เอ็กซ์ได้เลยคือมีเสียงตอบยากใช่ไหมถ้าไม่ยากค่ะ ตอบแค่ใช่หรือไม่ก็พอค่ะโอเคครับว่าชีวิตจริงอะค่ะมีหลายความเห็นบอกว่ามวลของปอนและภูวินเปลี่ยนไปในฐานะคนที่ทำงานใกล้ชิดพี่เอกคิดว่าใช่หรือไม่คะใช่ครับแต่ว่าคือจริงๆแล้วว่าความสัมพันธ์ของปอนและภูวินน่ะมันมีไดนามิกมากคือมันแบบมันเคลื่อนไหวตลอดเวลาแต่มันเบสอยู่ความพี่เรียกคำหนึ่งแล้วกันให้เกียรติกันคือแบบมันเป็นนักแสดงที่ให้เกียรติกันสุดๆปอนจะคิดถึงภูวินจะคิดถึงปอนคิดถึงที่ไม่ได้แปลว่าแบบมิสยูนะครับหมายถึงว่าคิดเผื่อกันใช่มีเอมพัตตีต่อกันและกันมากๆและจะเทคแคร์กันมากโดยที่ไม่ได้แสดงออกมาด้วยกันแบบว่าเดี๋ยวฉันทำอันนี้ให้ฉันทำอันนี้ให้การดูแลกันของภูวินและปอนมันเกิดขึ้นแบบในชีวิตประจำวันแบบที่แบบเป็นปกติของเขาอะภูวินเป็นคนชอบสั่งอาหารคนแรกที่ภูวินจะถามเอาอะไรเปล่ากินนี่เปล่าไม่กินนี่เหรอตรงนี้ด้านนี้อร่อยกินดิมากินดิกินแต่ไข่เจียวเหรอเอานี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยสั่งเผื่อสั่งอะไรมาเผื่อเขาจะแบบดูแลกันอะไรเงี้ยหรือแบบปอนฉากนี้โอ้ยฉากนี้ภูวินพูดยาวมากเลยอะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบคือเขาจะเป็นห่วงอะพักก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยมันซีนต่อซีนเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาแบบแอบแบบคุยกับพี่แบบว่าซีนนี้แบบไดอะล็อกเขายากเลยอะไรอย่างเงี้ยเธอถ่ายเขาเรียกพี่ว่าเธอนะครับ เธอถ่ายอันอื่นก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมีความเป็นห่วงและดูแลกันอย่างเงี้ยวันก่อนนี้เพิ่งไปกินข้าวกับเขามา3คนเนี่ยแล้วก็คุยกันเรื่องประเด็นของความเป็นคู่จิ้นอะคือสิ่งที่น้องพูดออกมาก็เป็นคือ
พูดถึงตอนที่ภูวินเคยให้สัมภาษณ์กับรายการหนึ่งก็แบบคู่จิ้นมีความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษมากๆเลยเรียกว่าพาร์ทเนอร์แล้วกันพาร์ทเนอร์การทำงานซีรีส์วายเนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือมันไม่ใช่แค่เพื่อนมันไม่ใช่แฟนแต่มันมีความพิเศษอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยซึ่งน้องก็ยืนยันในคำพูดนั้นอยู่ดีว่ามันมีความพิเศษมันต้องต่างให้ต่างตอบแทนต่างยอมต่างนำต่างตามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่นี่แหละมันคือทำให้ความสัมพันธ์ของสองคนนี้มันพี่เรียกว่าออเทนติกอ่ะถ้าเป็นภาษาแฟนคลับมันเรียลอ่ะคือมันจริงอ่ะคือเขาปรารถนาดีต่อกันจริงๆแล้วเขาก็ไม่เคยเห็นเขาทะเลาะอะไรกันแรงๆเลยไม่เคยมีการแบบเหวี่ยงกันแบบด้วยอารมณ์ของการแบบที่ทำให้ทีมงานรู้สึกเฮ้ยเขาทะเลาะอะไรกันเปล่าไม่มีเลยอย่างเงี้ยสองคนนี้แบบทำงานเนี่ยมันมาในเซตเนี่ยมันพร้อมจะทำทุกอย่างด้วยความเต็มที่แล้วมันก็ช่วยเหลือกันตลอดอะไรเงี้ยแต่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลาจริงๆช่วงนี้พี่จะเรียกว่าช่วงนี้อินเลิฟมากช่วงนี้แบบว่าสนิทกันแบบช่วงนี้แบบว่างอนช่วงนี้มีงอนแต่ไม่ได้งอนจริงๆอ่ะแต่พี่จะเรียกของพี่เองเป็นโค้ดเหมือนพี่เป็นคนดูเนาะอย่างเงี้ยแบบว่างอนแต่กินข้าวคนเดียวแล้วงอนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าไม่ได้จิ้นนะพี่ไม่ได้จิ้นนะครับ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่จริงอ่ะคือแบบก็คือเหมือนคนที่ความสัมพันธ์ของคนทั่วไปอ่ะแบบเป็นเพื่อนกันหรือเป็นแฟนกันหรือเป็นพ่อแม่เป็นพ่อลูกเงี้ยต่างให้ต่างยอมต่างนำต่างตามซึ่งพี่รู้สึกว่าแบบพี่ชอบแอบดูสองคนนี้มันคุยกันมันจะมีโมเมนต์หลังกล้องที่แฟนคลับเขาชอบแบบมันมีอะไรบ้างคือพี่ไม่เคยหยิบมือถือทันเลยอ่ะอยู่ในมอนิเตอร์อย่างเงี้ยพี่ดูเฮ้ยเขานี่กันเขาอะไรกันก็ไม่รู้มึงอะไรเงี้ยจะเป็นชาวบ้านหลักเนี่ยจะหยิบมาถ่ายมันออกจากกันแล้วมันจะแป๊บเดียวมากๆเขาจะเป็นเหมือนเข็มนาฬิกาที่เดินนะครับมันจะค่อยๆเดินเราจะไม่ทันเห็น แต่มันจะเดินตลอดอันนี้เป็นคำถามที่ทุกคนน่าจะถามพี่เอกก็คือจะได้ดูใจเย็นหน่อยคุณโรมไหมคะณตอนนี้เนี่ยถ้าตอบตอนนี้ตอบได้วันนี้เนาะมันยังไม่ได้มีการพูดคุยถึงโปรเจกต์นี้แต่ว่าทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงได้ครับก็เลยตอบว่าณวันนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยสำหรับพี่เอกอะไรคือความมหัศจรรย์ของละครซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้อะค่ะซีรีส์ละครหรือภาพยนตร์ก็ตามนะครับในแนวโรแมนติกคอมเมดี้เนี่ยมันเหมือนเป็นพื้นที่ให้คนเรากลับไปเชื่อในความสุขรอยยิ้มความหวังเวลาเราดูหนังที่มีความดราม่ามีความทุกข์มีความเศร้ามีความเจ็บปวดคนเรามักจะแบบสัมผัสความรู้สึกนั้นได้ดีเพราะว่าความทุกข์มันส่งเสียงกับเราดังแต่พอเราดูหนังที่เป็นความสุขความอบอุ่นหัวใจเนี่ยเราจะรู้สึกดีแต่มันจะส่งเสียงดังไม่เท่าหลายๆครั้งจึงมักจะถูกมองว่าเป็นหนังที่ดูเบาๆดูง่ายๆดูสบายๆหรือไม่มีอะไรอะไรเงี้ยแต่พี่เชื่อว่านี่พี่ไม่ได้หมายถึงงานพี่คนเดียวเนาะคือผู้กำกับทุกคนที่เป็นทำแนวเนี้ยเขาก็ต้องทำยังไงให้คนยังเชื่อเหมือนที่ตัวละครเชื่อได้และยังเชื่อในความสัมพันธ์ตัวละครในเรื่องแม้ว่าคนดูจะรู้ว่าตอนจบจะเป็นยังไงส่วนมากโรแมนติกคอมเมดี้มันก็จะเอ็นอัพด้วยความสมหวังแต่ทำไมเราถึงยังอยู่กับเรื่องราวในแต่ละวันของเขาได้ทำไมเรายังเชื่อว่าเขาจะผ่านอะไรไปได้บ้างตัวละครในโรแมนติกคอมเมดี้ไม่จำเป็นต้องไม่มีบาดแผลหลายๆตัวละครมีข้อบกพร่องมีปัญหามีปมที่หนักพอสมควรด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาผ่านมันได้ยังไงเขาเรียนรู้อะไรกับมันบ้างเขาได้เติบโตอะไรกับมันบางทีผลงานประเภทละครเนี่ยมันอาจจะแบบมันไม่จำเป็นต้องมืดทึบหรือหม่นหมองที่สุดมันถึงจะมีน้ำหนักบางทีรอยยิ้มมันก็มีความหมายแล้วก็มีคุณค่าเหมือนกันอะไรเงี้ยบางคนอาจจะคิดว่านี่คือการหนีจากโลกความเป็นจริงแต่มันคือการคนดูจะได้พักจากโลกความเป็นจริงเพื่อไปเชื่อในความสุขและความหวังที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้แล้วพอเรื่องจบก็กลับมาสู่โลกความเป็นจริงด้วยใจที่เบาขึ้นด้วยการมองโลกอย่างมีความหวังมากขึ้นซึ่งพี่ว่ามันก็ทำหน้าที่สร้างความสุขในอีกแบบหนึ่งให้กับคนดูเหมือนกันแต่ผลงานของพี่หลังจากนี้ก็คือขมเลย ใช่ไหมคะ21มาลองมารักกันดูไหมใช่ที่จริงอะพี่ชอบเรื่องขมจริงเหรอคะ คือพี่นึกถึงตอนทำทฤษฎีจีบเธอที่ไม่หัวเราะล่ะเพราะว่าใช่ คือเรื่องนี้พี่คิดว่ามันเป็นบิทเทอร์สวีทนะมันก็จะคงมีความขมด้วยปมของตัวละครคือพี่อยู่กับพลังบวกเงี้ยมาเยอะมากเชอรี่แมจิกก็เป็นพลังบวกสุดๆอะไรอย่างเงี้ยคุณทีก็พลังบวกอะไรอย่างเงี้ยลูกพีชก็พลังบวกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้อยากไปพลังลบนะครับแต่ว่าอยากรู้สึกว่าเราก็จะได้แบบมี
องศาอื่นๆ มีแบบเฉดอื่นๆ ได้ทำงานบ้าง แต่พี่คิดว่ายังไงอ่ะพี่เองอ่ะเป็นคนเชื่อในพลังบวกพี่เชื่อในความหวังพี่คิดว่าตัวละครของพี่มันต้องได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง แล้วก็ผ่านการเรียนรู้การเติบโตกันให้อภัยมันอาจจะไม่ขมปีหรอก แต่มันอาจจะแค่ขมๆหน่อยตอนต้นๆกินไปนานๆเดี๋ยวแก่ขึ้นมันก็หวานขึ้นเองละเหมือนคนเรากินมะระนั่นแหละ ไหนๆเราก็พูดถึงไอ้ค่ายแล้วนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่เป็นผู้ให้กำเนิดเมะธงแดงต้นแบบเสาหลักแห่ง GMMTV ที่คนยังกล่าวถึงทุกวันนี้ ออฟก็ยังพูดประโยคนี้กับพี่เหมือนกันปล่อยกูไปเถอะ คือรู้สึกยังไงที่สร้างอันนี้ก็คือก็ขอบคุณนะที่เขาจดจำตัวละครตัวนี้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วทฤษฎีจีบเธอก็นานมากแล้ว 8-9 ปีอ่ะคือแบบมันก็เป็นเวลาที่ยาวนาน แต่ว่าคนก็ยังจำประโยคเจ็บๆที่ค่ายทำไว้ได้อยู่ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะแบบการแสดงของทั้งสองคนนะทั้งกันแล้วก็ออฟเนี่ยที่แบบมันทำให้แบบคนยังจำน้ำตาก้อนนั้นที่ค่ายมันทำกับเติร์ดได้อย่างแม่นยำอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่ารู้สึกไงดีอะไม่ได้สะใจนะ แต่ว่าเขารู้สึกขอบคุณแล้วกันที่จดจำแม้ว่าจะเป็นธงแดงก็ตาม แต่ว่าถ้าดูจบอะค่ายก็ได้มีบทเรียนเหมือนกันอะไรเงี้ยอย่างที่บอกอะยังไงก็คือได้เรียนรู้อะไรบางอย่างอะพี่ชอบทำเรื่องที่ตัวละครได้เรียนรู้อะไรเงี้ยแล้วไอ้เรื่องที่มันเริ่มจากขมเนี่ยมันมักจะเห็นการเรียนรู้ที่ชัดเจนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็เป็นเรื่องท้าทายของพี่ที่จะทำเรื่องต่อไปให้เห็นการเรียนรู้ที่ make sense ด้วยคนดูก็รู้สึกเหมือนได้บทเรียนอะไรไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ โอเคค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ เนื่องจากผลงานของพี่เอ็กซ์อินเตอร์แฟนทั่วโลก อย่างที่พี่เอ็กซ์บอกคือเรียนเอกสเปนใช่ไหมคะ เลยอยากให้พี่เอ็กซ์ฝากผลงานเป็นภาษาสเปนพร้อมคำแปลได้ไหมคะ 20 กว่าปีแล้วนะ ลองดูค่ะนิดนึง Quiero dar las gracias a todos los fans por seguir mis series y apoyar mis trabajos durante todo este tiempo. Yo personalmente nunca imaginé que algún día tendría la oportunidad de crear los trabajos que pueden conectar a la gente de diferentes países, casi todo el mundo. Su cariño, sus mensajes, su apoyo significan mucho para mí y espero que sigan apoyándome en mis proyectos que vienen y muchas gracias. รสที่สุดเราไม่เคยมีแขกพูดภาษาอื่นนอกจากอังกฤษกับไทยมาก่อนเลยอ๋อแล้วก็เกาหลีหมดแล้วครั้งแรกที่เรามีภาษาสเปนในรายการแปลว่าอะไรคะพี่ พี่บอกว่าอะไรก็ขอบคุณที่ติดตามผลงานเนาะแล้วก็เนื่องจากมันเป็นภาษาสเปนพี่ก็เลยพูดว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่ไม่เคยคิดว่าวันใดวันหนึ่งอะที่จะได้ทำงานที่มันสื่อสารได้กับคนหลายๆประเทศเกือบจะเป็นทั่วโลกเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยพอไม่เคยคิดมาก่อนมันก็รู้สึกว่าแบบทุกการซัพพอร์ตมันแบบขอบคุณมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หวังว่าจะติดตามผลงานต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอโทษถ้าพูดภาษาสเปนไม่เพอร์เฟกต์นะครับ อันนี้เป็นพาร์ทสุดท้ายแล้วค่ะพี่เอก ครับ เป็น TMI ของเรานักแสดงเป็นคุกกี้ให้กับคนดูนิดนึงค่ะ คู่แรกคือปอนภูวิน ภูวินเป็นคนหัวฝั่งขวาในคราบหัวฝั่งซ้าย อ๋อ คือเหมือนสมองซีกขวา ถึงแม้ข้างนอกจะดูเป็นคนถูก drive ด้วยสมองซีกซ้าย ใช่ใช่แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ช่างสังเกตแล้วเขาแบบจดจำรายละเอียดต่างๆ ได้เยอะมาก พี่เคยไปกินสุกี้กับภูวินเมื่อเกิน 7-8 ปีมาแล้วเนี่ยมันเป็นการกินสุกี้มื้อธรรมดามากๆแล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นตอนเราไปกินสุกี้อันนั้นเป็นการกินง่ายๆไม่ได้มีการเป็นวันโง่ๆวันหนึ่งที่เราพร้อมจะดีลิทจากความทรงจำแล้ววันก่อนภูวินไปกินสุกี้กันที่เชียงใหม่แล้วภูวินก็พูดว่านี่ไงวันที่เราไปกินสุกี้ด้วยกันตอนไหนคือพี่จำได้แต่พี่คิดว่าภูวินมันน่าจะจำได้เพราะมันแบบ once in a time มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่ไงที่พี่ทำอันนี้พี่กินพี่เติมนี้พี่ใส่อันนี้แล้วพี่ก็เติมนี้ด้วยโอ้แปลว่าเป็นคนใส่ใจนะภูวินในคราบของความแบบที่เราคิดว่าเขาเป็นคนใช้ความคิดแต่จริงๆเขาเป็นคนแบบดีเทคอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นคนดีเทลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนดีเทคทุกอย่างได้พี่รู้สึกว่าเขาจริงๆเขาเป็นคนฝั่งความรู้สึกแต่ว่ามีการพูดและภาพลักษณ์ที่เหมือนจะเป็นคนที่แบบมีเหตุผล ใช้ logic อย่างเดียว ใช้ลอจิกเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนละมุนอ่ะเขาเป็นคนละมุนละม่อมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแฟนคลับอาจจะเห็นอยู่แล้วด้วยซ้ำในสิ่งเนี้ยแต่พี่รู้สึกแบบเพราะเราเคยเห็นเขาแบบในทุกๆเวอร์ชันตอนเป็นเด็กตอนเป็นเด็กจำได้ว่านั่งรถไปอ่ะมันคุยเรื่องหุ้นอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อ่ะแบบอายุ16 15คุยเรื่องหุ้นหนักจัง อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าพอเรารู้จักมากขึ้นอ่ะก็เห็น
ความอ่อนโยนในตัวน้องขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยปอนเนี่ยมีความเหมือนเด็กสำหรับพี่อ่ะเขามีความเหมือนเด็กชอบคุยชอบแชร์ชอบนี่เห็นนี่ยังคุณดูนี่ยังอย่างเงี้ยคือปอนจะเป็นคนที่ชอบส่งโพสต์อะไรมาให้ดูตลอดชวนคุยเก่งมากอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งที่คล้ายกับภูวินคือเขาเป็นคนช่างสังเกตก็คือการมาสังเกตพี่ว่าฝนจะตกเราเครียดหรือยังเนี่ยคือความสังเกตอย่างหนึ่งมีสิ่งหนึ่งที่พี่บอกปอนไปอันนี้อาจจะแบบเฉพาะปอนเป็นพิเศษเพราะว่าเราเห็นว่าปอนทำงานเยอะมากแล้วบอกว่าทุกวันตื่นมาเนี่ยให้กวาดทุกอย่างออกทิ้งให้หมดเซตค่า default ของเราใหม่วันนี้มันจะดีวันนี้มันจะเป็นวันที่ดีวันนี้ทำได้เพราะพี่อ่ะวันนี้ถ่ายไม่ทันฝนตกอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้สึกหดหู่สำหรับอันต่อไปเลยเพราะตื่นเช้ามาคิวพรุ่งนี้พี่จะเชื่อว่าวันนี้มันทำได้พี่จะเชื่อให้เซตค่า default อย่าคิดว่าเราจะเหนื่อยไหมเราจะยมไหมไม่ต้องไปคิดเลยมันจะยมก็นอนพักเหนื่อยไปแต่ว่าจงเชื่อว่าค่า default มันดีซึ่งมันบอกว่ามันทำอย่างนี้ทุกวันเลยตั้งแต่พี่พูดกับมันแล้วมันโชว์อ่ะมันเห็นนะว่าแบบปอนเป็นคนที่มากองด้วย energy เหมือนเซตใหม่ทุกครั้งเหมือนไม่ได้ทำอะไรมาเมื่อคืนไม่ได้มีคอนเสิร์ตทุกอย่างมันแบบมันมาใหม่ทุกครั้งเลยซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่แบบพี่ Amazing กับมันทำได้ดีมากอ่ะมันทำได้เก่งกว่าที่คนแนะนำมันด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พี่เห็นในการโตขึ้นของน้องแล้วในมุมมองของพี่เอ็กซ์อะค่ะพี่เอ็กซ์ทำยังไงให้เวลาไปออกกองทีมันก็มีเรื่องทุกๆวันมีเรื่องเครียดไม่ใช่แค่กองนี้พี่เอ็กซ์บางทีทำหน้าที่ในหลายๆโปรดักชันด้วยอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงให้ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเรารีเซ็ตเหมือนว่าวันเนี้ยเป็นวันใหม่แล้วทุกวัน energy เต็มหลอดทุกวันเนี้ยพี่ไม่เคยไปกองด้วยความรู้สึกสงสัยเลยว่าวันนี้มันจะดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่ไปด้วยความรู้สึกว่าวันนี้มันจะดีอยู่ทุกครั้งเลยอะแม้กระทั่งตอนนี้ถ่ายตามเบรกอยู่คือมันสายแล้วคือมันเลทกว่าที่เราคิดอะพี่ก็จะคิดว่าเดี๋ยวมันก็จะทันในตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยพี่จะรู้สึกเสมอว่ามันจะได้ทุกอย่างมันจะดีอย่างเงี้ยพี่ไม่รู้สึกว่าการที่เราใส่ความกดดันหรือกังวลมากเกินไปมันจะทำให้เราอะได้งานที่ดีขึ้นพี่รู้สึกว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือการวางแผนให้ดีที่สุดแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าพี่เป็นคนชอบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพราะพี่อยู่ในวงการเริ่มต้นด้วยรายการสดแล้วพี่รู้สึกว่าความสนุกของการทำงานมันคือการได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าพี่จึงไม่เคยมองว่ามันเป็นความทุกข์เลยอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้จะโอเวอร์คัมได้ทุกครั้งนะแต่ว่ามันก็มีบางอันที่เราแก้ไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเราแก้ได้สิเราถึงจะรู้สึกภูมิใจกับตัวเองว่าเราทำได้ไม่ต้องไปตั้งรับปัญหาว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องไปรู้สึกว่าวันนี้ต้องไม่ดีแน่ๆเลยแต่รู้สึกว่าทุกอย่างจะดีทำทุกอย่างทำวันตอนเนี้ยวินาทีเนี้ยอยู่กับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดเนี่ยสิ่งเนี้ยที่อยู่ในหน้าจอเราพอใจกับมันแล้วหรือยังวางแผนซิเวลาเราพอมีหรือเปล่าถ้ามีเอาเลยไม่ต้องรู้สึกดิเกรดว่าเอ้ยไม่เอาไม่กล้าเอาเอ้ยจะดีไหมว่าไม่สงสัยอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดพี่ว่ามันทำให้เรามีพลังที่จะทำงานต่อไปพี่เชื่อมากเลยเรื่องพลังงานที่ดีพี่อยากให้กองมีแต่ความสุขผู้วินบอกว่าพี่เป็นผู้กำกับที่ใจดีอะไรอย่างเงี้ยคือพอวันนี้ว่าพี่ใจดีมากอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้ใจดีเพื่ออยากจะให้เขาชมพี่ว่าพี่ใจดีจังอะไรพี่อยากให้เขาอยากมากองพี่อยากให้เขามีความสุขที่จะได้มาเจอคนในกองทุกคนไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือว่าเบื้องหลังหรือว่านักแสดงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือพี่รู้สึกว่าการมี energy ที่ดีมันจะทำให้แบบยังไงก็ไม่กลัวอะไรคิวล่าสุดที่คิวสุดท้ายของมีสติแล้วลูกพีชเป็นคิวที่เราไม่มีคิวอื่นแล้วเรารู้นี่คือคิวปิดกล้องแต่ฝนตกแล้วโลเคชั่นเนี่ยไม่สามารถเกินเวลาที่กำหนดไว้ได้สิ่งที่พี่คิดในหัวคือมันมีช้อยเดียวคือพี่ต้องตัดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่มันตัดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เริ่มต้องแก้แล้วว่าเราจะทำให้มันซีนนี้มันสั้นลงอยู่ในอินดอร์ได้หรือเปล่าตรงนี้ตรงไหนใกล้สุดตรงไหนมีอินดอร์บ้างแต่เป็นพายุมันไปไหนกองยกไปไหนก็ลำบากไปหมดไฟเฟยกล้องเครื่องมันยกไปไม่ได้มันเหมือนติดกับดักอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็บอกว่าพี่เครียดแล้วซึ่งพี่ก็นิ่งจริงเพราะพี่กำลังคิดว่าทำไงดีที่จะผ่านคิวปิดกล้องคิวนี้ไปให้ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยวิลเลียมมาได้แบบเอมมี่บอกอันเนี้ยต้องถ่ายฝืนฝนหน่อยคือมีบางๆอยู่ไหวไหมไหวเลยพี่คือพี่รู้สึกว่าเพราะเรามี energy ว่ามันได้ทุกคนมันเชื่อว่าจะทำได้แล้วศิลปินนักแสดงก็มี energy เดียวกันกับเราเพราะเขารู้ว่ามันจะได้อะไรอย่างเงี้ยไปได้ทุกคนบอกไปได้เราทำได้อย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันดีมันคือการเชื่อว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ไม่รู้สึกกลัวแต่ก็ไม่รู้สึกชะล่าใจเกินไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยต่อไปเป็นวิลเลียมวิลเลียมคือเด็กผู้ชายคนหนึ่งของพี่อย่างเงี้ยมันมีความเหมือนเด็กมันมีความเหมือนพี่อยู่กับเด็กจริงๆ
มันมีความน่าเอ็นดูอ่ะมันถามก็ถามซื่อๆอ่ะไม่ซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยมีความจำไม่นิดนึงอ่ะอันนี้ยังไงนะมันดิสคัสกับมันแล้วสนุกอ่ะผมจะบอกเลยนะว่าวิลเลียมเวลาอยู่กับกองอยู่ในกองแล้วเจอปอนมันจะเหมือนพี่ชายน้องชายกันจริงๆไปวิลเลียมไปขึ้นไปนั่งเล่นตรงนี้ด้วยกันวิลเลียมไปกินขนมนี่วิลเลียมมากินข้าวด้วยกันไปพักบนรถปอนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนพี่ชายน้องชายอ่ะซึ่ง energy ในหลายๆซีนที่จะเกิดขึ้นในลูกพีชเนี่ยมันก็เลยแบบ เป็น ดี energy เล ที่จริ ย ง เป็น energy ที่จริงมากๆเลยมันพูดจาแล้วพี่รู้สึกว่าตอนที่มันพูดกันตอนพักกองกับตอนที่มันพูดตอนเล่นตะกี้เนี่ยมันเป็น energy เดียวกันนะแม้ว่าจะเป็นคนละบริบทก็ตามแต่มัน energy มันเดียวกันแล้วมันน่าเอ็นดูทีมงานจะเอ็นดูวิลเลียมมากฝ่ายเสื้อผ้าจะชอบวิลเลียมมากเขาจะเรียกวิลเลียมเขาจะเรียกอย่างเงี้ยวิลเลียมตัวเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูดอย่างนี้พี่ก็แบบว่าโอ้ดูตัวมันด้วยเอสใช้ประโยชน์จากการเป็นนักกีฬาทีมชาติในตัวเอสพี่ใช้ประโยชน์ได้เพียบเลยอ่ะคือคนที่หมั่นฝึกซ้อมทำการบ้านมาดีตั้งใจในการทำงานทุกการถ่ายทำก็คือ1 attempt ของนักกีฬาถูกไหมครับมันมี first attempt second attempt เนี่ยเอสเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะทุกเทคที่เล่นเนี่ยเขาคือทุก attempt ไม่มีการปล่อยผ่านทำการบ้านมาอย่างดีเยี่ยมจำได้ทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเหตุการณ์ก่อนหน้าและตามหลังอะไรอย่างเงี้ยคือเขาให้ความสำคัญกับการทำงานตรงนี้แบบ significantly อ่ะมันเห็นชัดมากอ่ะมันโอ้โหประทับใจอ่ะมันไม่ยากเลยเวลามีเอสมากองอ่ะ เพอร์ซันตาแล้วก็เอมี่บอนนี่ค่ะเพอร์เซนต้าเนี่ยเป็นนักแสดงที่พี่รู้สึกว่าเก่งมากเพราะนอกกล้องเนี่ยมันจะยุกยิกมันจะแกล้งกันตลอดเวลามันจะแกล้งกันเองเราเอาพี่ไปเป็นช่วยแกล้งอ่ะเพียกลองเรียกดีว่าอย่างนี้ดิเพียกลองเรียกคนนี้ว่าอย่างนี้สิมันจะมีคำพูดที่มันไม่อยากให้เราเรียกอ่ะลองเรียกซานต้าว่าอันนี้สิเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยซานต้าเอาคืนงั้นลองเรียกพี่เพิร์ดว่าอย่างนี้สิพี่เพิร์ดชอบอะไรอย่างเงี้ยแม้ทั้งในซีนที่แบบจริงจังและดราม่าเลยมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบมันเล่นอ่ะมันแบบมันไปสุดของมันเลยอ่ะมันแบบมันพร้อมจะเชื่อพี่เป็น2 คนที่พี่รู้สึกว่าเขาอะพร้อมจะกระโจนเป็นตัวละครทันทีเมื่อรู้ว่าจะต้องเล่นอะเข้าสเต็ปไปในโลกตัวละครได้เร็วมากอะไรเงี้ยไม่ต้องจูนอะคือแบบปุ๊บเหมือนสะบัดมาแล้วแบบ ปุ๊บได้เลย อะไรอย่างเงี้ยส่วนเอมี่บอนนี่อ่ะโอ้โหแบบกับบอนนี่เนี่ยพี่รู้สึกแบบพี่รักเด็กผู้หญิงคนนี้มากๆเลยมันสดใสมีแต่พลังบวกอ่ะมันอยู่กับมันแล้วแบบรู้สึกมีความสุขอ่ะมันยิ้มมันชวนทำนู่นทำนี่ด้วย energy ที่ดีจังเลยวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเห็นเขามาอยู่กับเอมมี่อ่ะมันเป็นเหมือนกันเลยอ่ะมันแบบมันเหมือนพี่ที่กำลังดูแลน้องอ่ะพี่รู้สึกแบบพี่ชอบดู energy ของคู่นี้เวลาอยู่ในกองเป็นพิเศษและอีกอันนึงที่พี่เคยเขียนใน X ไปพี่รู้สึกว่าเอมมี่เนี่ยเรารู้แล้วเขาร้องเพลงเพราะแต่ว่ามันมีผลต่อการแสดงเหมือนกันนะเสียงดีเนี่ยเขาทำให้ไดอะล็อกของตัวละครเขาใช้เสียงเก่งอะเสียงมันน่าฟังแล้วมันก็ทุกอย่างมาดูน่าเชื่อถือไปหมดเลยอะมันเราเชื่อทุกอย่างมันทำให้ acting เขาดูละเอียดแล้วละเมียดขึ้นคือไม่ได้แบบเขาเล่นเสียงนะเพราะเขาไม่ใช่นักพากย์นะคือแบบแต่ว่าด้วยอุปกรณ์ที่เขามีคือเสียงเขาเครื่องมือที่เขามีมันเพราะมันแบบพูดออกมาแล้วมันน่าฟังไปหมดมันทำให้ไดอะล็อกของมิราเนี่ยมันมีเสน่ห์ทุกครั้งพี่ชอบฟังตัวละครมิราพูดมากอีกคนที่ชอบฟังก็คือภูวินเวลาฟังในหูเนี่ยมันเสียงมันเพราะต่อให้มันพูดอะไรเลื่อยเจื่อยตอนก่อนเล่นอ่ะสั่งเปล่าต้องเอาเปล่าพี่อยากกินนี่เปล่าครับพี่อยากสั่งนะเขากรุ๊ปนะมีกรุ๊ปสั่งอาหารนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีกรุ๊ปชื่อว่ามีสติฟู้ดซัพพอร์ตตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คือใครอยากกินอะไรก็มาอยู่ตั้งกรุ๊ปอะไรเงี้ยแต่ว่าแม้ทั้งเสียงพูดเล่นของมันเสียงมันน่าฟังพี่รู้สึกว่าเสียงภูวินเนี่ยเป็นคนที่มีเสียงซีเนมาติกเสียงมันหนังอะเสียงเหมือนดูหนังอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่รู้สึกว่าแต่ตอนไปดูหนังที่เขาพากย์แล้วแบบภูวินเสียงมันซีเนมาติกอย่างเงี้ยผู้หญิงก็คงเป็นเอมมี่ที่พี่รู้สึกแบบนั้นแบบเสียงซีเนมาติกอะเสียงแบบทำให้เหมือนบทมันไปได้มากกว่าที่พี่คิดอีกอะผ่านเสียงของคนพวกเนี้ยพี่เอ็กซ์อยู่วงการบันเทิงมาประมาณ20 ปีหรือ20 กว่าปีแล้วครับ20บวกปีอย่างเงี้ยค่ะพี่เอ็กซ์บอกพี่เอ็กซ์ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากแบบผลงานจากตัวละครที่พี่เอ็กซ์ทำมาถ้าให้เลือกอย่างหนึ่งที่พี่เอ็กซ์เรียนรู้แล้วรู้สึกว่ามีค่ามากๆอยากส่งต่อให้คุณผู้ชมเนี่ยค่ะเป็นเรื่องอะไรคะพี่เอ็กซ์มนุษย์ทุกคนมีหัวใจก็บาลานซ์การมองใจของทั้งตัวเองและการมองใจของคนอื่นให้พอดีปัญหาที่มันเกิดขึ้นโดยมากเวลาอีโก้คนมันชนกันเนี่ยมันเกิดจากการที่เราก็อาจจะบาลานซ์ไม่ดีอะไรเงี้ยคือพี่อ่ะเป็นคนที่อันนี้พี่อาจจะไม่บาลานซ์เหมือนกันพี่อ่ะชอบมองใจคนอื่นได้คอนเทนต์หรือยังพูดนี้ตัดยากหรือเปล่าพูดดีไหมได้หรือเปล่าพี่เป็นคนชอบคิดถึงใจคนอื่นอะไรเงี้ยโดยนิสัยแต่ธรรมชาติมนุษย์มันห่วงใจตัวเองอยู่แล้วพี่ก็ห่วงใจตัวเองเหมือนกันไม่ต้องกลัวว่าเราจะมองใจคนอื่นมากไปหรือเปล่ายังไงมนุษย์ก็ต้องมองใจตัวเองเมื่อมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นลองเอาเวลาไปมองใจคนอื่นบ้างอีกอันนึงคือฟังพี่มักจะบอกนักแสดงเสมอ
ฟังอย่าเล่นตามคิวฟังมากๆแม้กระทั่งในซีนที่ไม่มีเสียงอะไรเลยพี่บอกปอในวันก่อนว่าเวลาจะเล่นที่ซีนที่มีสมาธิอ่ะให้ฟังเสียงเนี่ยเสียงแอร์อย่างเงี้ยฟังไปเรื่อยๆอ่ะมันคือการอยู่กับปัจจุบันอ่ะไม่ได้ไปคิดเรื่องอนาคตไม่ได้การคิดเรื่องอดีตเราจงฟังเยอะๆแล้วเราก็จะทำให้เราสื่อสารกันได้สนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอีกอันหนึ่งที่เป็นความคิดที่ได้มาอันนี้อาจจะเกิดจากการที่ทำรายการสดก็คืออย่ายึดติดทำได้หมดพี่จะให้พี่ไปแต่งหน้าพี่ก็ทำได้วันหนึ่งเคยถ่ายซีรีส์เรื่องมิสทีนหมายคนที่นี่แหละแล้วเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้าคือแขนของซานต้าเขามีประสบอุบัติเหตุต้องใส่เฟือกและต้องใส่อยู่ตลอดแล้วน้องฝืนมาถ่ายให้พี่ซึ่งพี่รู้สึกว่าไม่น่าจะรอดต่อไปได้พี่ไม่คุ้มอ่ะซานต้าต้องเป็นอีกตั้งหลายอย่างไม่ใช่แค่มาเป็นอลันให้พี่อย่างเดียวโอเคน้องไปพักเรามีเวลาเหลืออยู่5 ชั่วโมงอ่ะเราทิ้งไม่ได้อ่ะแต่แคสเราไม่มีใครมีทำซีนอะไรได้บ้างมีซีนนึงถ่ายได้ซีนรถติดแล้วก็เด็กมาเคาะขายช่อใบเตยเดี๋ยวเราเรียกเด็กคนนั้นมาเคยแคสไว้แล้วฝ่ายเขาบอกว่าไม่มีช่อใบเตยขายแถวนี้เลยคือไปติดต่อแม้กระทั่งตรงเซียไม่มีเพราะนั้นก็คือเวลาแบบที่ไม่ใช่เวลาขายกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ไปซื้อใบเตยสดๆในตลาดแล้วก็นั่งเปิดคลิปอะแล้วก็ทำเป็นรูปกุหลาบโอ้โหช่างอาร์ตช่างไฟช่างหน้าช่างผมพี่เองทุกคนอะนั่งขดกันอยู่เนี่ยนั่งขดเป็นมันไม่ง่ายเลยนะสำหรับคนทำไม่เป็นมันเป็นตัวเล่าเรื่องอะมันไม่สวยก็ไม่ได้มันมีความหมายมากมันคือของขวัญล้ำค่าขนาดลูกพิษพี่ยังเก็บมันมาเล่าเรื่องต่อเลยอะแล้วตอนนั้นภาพที่เห็นคือทุกคนนั่งก็แง่งแง่งส่งทานนี้ส่งทานนี้โอ้พี่รู้สึกว่านี่ไงเพราะเราได้แผ่พลังว่าอย่าไปยึดติดอะไรกับหน้าที่ตำแหน่งอะคือรับผิดชอบตัวเองหน้าที่ที่ดีที่สุดถ้ากำลังเหลือจงช่วยเหลือกันจงไปด้วยกันแล้วมันก็จะได้งานที่ได้ใจของคนทำงานไปด้วยทุกคนก็อยากมาออกกองอยากตื่นเช้ามาอยากมาสนุกนี่ก็คือสิ่งที่พี่เรียนรู้ได้โอ๊ยไม่รู้เลยว่าก็คืออันที่ใช้ถ่ายในซีนที่เด็กถือมาพี่ครับช่วยซื้อหน่อยครับนั่นคือการทำกันตอนตรงนั้นน่ะในแบบที่แบบไม่เราเป็นพ็อปสำคัญมากจริงๆของเรื่องคือแต่ว่าในวันที่วันอื่นอ่ะที่เป็นที่บ้านแล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นอันที่ทำมาโดยร้านที่สวยงามแล้วนะแต่มันจะไม่สวยไม่ได้มันไม่คอนแต่ว่าถ้ามองในแง่วิทยาศาสตร์สุดๆมันไม่คอนติเนียไม่ได้ยังไงแต่ว่าก็ผ่านมาได้วันนั้นคือวันที่พี่แบบตรงพี่ appreciate ทุกคนมากเลยมันคือเป็นฉากที่พี่ดูฉากนั้นพี่ไม่ดูอะไรเลยตอนที่พี่ดูพี่ดูแต่อีช่อดอกไม้น่ะเพราะว่ามันคือเครื่องหมายของการช่วยกันแล้วก็การแบบพี่ดูคงไปซูมมันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่เหมาะที่จะซูมให้ใครเห็นแต่ว่าพี่ดูของพี่คนเดียวในฉากนั้นพี่ก็นั่งดูพี่ไปเรื่อยไอ้เหี้ยนั่นมันคือฉากมันคือช่อดอกไม้ช่อใบเตยเพราะนั้นพี่เลยหลักช่อใบเตยมากในอีมิสติพี่ไปเซิร์ชเลยว่าเราจะเก็บช่อใบเตยอย่างเงี้ยด้วยวิธีไหนได้บ้างแล้วพี่ก็เลยให้เขาสร้างอนุสาวรีย์ใบเตยที่อยู่ในไตเติ้ลพี่ก็เก็บอันนั้นไว้เองไว้ด้วยส่วนตัวพี่รู้สึกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการช่วยเหลือกันของกองสำนักข่าว Today Make Tomorrow Today